คุณเคยสงสัยไหมคะว่าในวันที่คุณทุ่มเททุกอย่างเพื่อความรักแต่กลับได้มาแค่ความเจ็บปวดความผิดหวังหรือความรู้สึกว่างเปล่าที่ไม่เคยเติมเต็มคุณเคยตั้งคำถามไหมว่าแท้จริงแล้วรักแท้ที่เราตามหานั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วความสุขที่ยั่งยืนในความสัมพันธ์มันมีอยู่จริงไหมเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้อาจจะทำให้คุณมองความรักและความสัมพันธ์เปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะพุทธสร้างสุขธรรมะในใจให้ชีวิตงดงามหากคุณปรารถนาความสงบและปัญญาโปรดกดติดตามช่องพุทธสร้างสุขเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆที่จะนำทางใจคุณสู่ความสุขค่ะในยุคที่ทุกอย่างดูเร่งรีบความสัมพันธ์ก็มาเร็วไปเร็วเราอาจจะเคยเห็นเรื่องราวของหนุ่มสาวที่คบหากันเพราะรูปลักษณ์ภายนอกเพราะหน้าตาดีเพราะมีฐานะเพราะความน่าสนใจที่ได้เห็นบนโลกออนไลน์เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คือคำตอบของความรักแต่บ่อยครั้งที่รักแรกพบก็จบลงด้วยรักแรกจากเพราะความงามภายนอกมันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของความสุขในสมัยพุทธกาลก็มีเรื่องราวที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นค่ะเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มรูปงามที่มีเสน่ห์เหลือล้นและเป็นที่รักของผู้คนมากมายท่านไม่ได้เป็นคนธรรมดาแต่ท่านคือพระอานนท์พุทธอุปถากผู้ใกล้ชิดพระพุทธองค์ที่สุดแล้วเรื่องราวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับสตรีทั่วไปแต่เกิดขึ้นกับหญิงจันทานผู้ต่ำต้อยคนหนึ่งเรื่องราวของท่านทั้งสองอาจฟังดูเหมือนนิยายรักที่แสนโรแมนติกแต่เบื้องหลังกลับซ่อนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับกิเลสความหลงและสัจธรรมของชีวิตวันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปทำความเข้าใจเรื่องราวของท่านและค้นหาว่าอะไรคือบทเรียนที่ทำให้ชายหนุ่มผู้มีพร้อมทุกอย่างถึงกับยอมสละชีวิตทางโลกทั้งหมดเพื่อเข้าสู่เส้นทางแห่งการบวชในสมัยพุทธกาลณเมืองราชคฤห์ซึ่งเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองอย่างมากเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันนี้ไม่ได้เริ่มต้นที่วิหารอันศักดิ์สิทธิ์แต่เริ่มต้นที่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ผู้คนในยุคนั้นให้ความเคารพนับถือในฐานะผู้ใกล้ชิดพระพุทธองค์ที่สุดท่านคือพระอานนท์ถ้าจะเปรียบเทียบในยุคนี้พระอานนท์ก็เปรียบเหมือนหนุ่มหล่อที่เพียบพร้อมด้วยเสน่ห์ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกที่งดงามแต่ยังเต็มไปด้วยความเมตตาและอ่อนโยนเป็นที่รักของผู้คนทุกคนที่ได้สัมผัสทุกครั้งที่ท่านออกเดินบิณฑบาตผู้คนต่างก็อยากเข้าใกล้อยากใส่บาตรอยากได้ฟังธรรมจากท่านในวันหนึ่งพระอานนท์ได้ออกบิณฑบาตตามปกติแต่จู่ๆก็รู้สึกกระหายน้ำอย่างมากท่านเดินมาถึงบ่อน้ำแห่งหนึ่งและที่นั่นเองท่านก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งกำลังตักน้ำอยู่เธอไม่ใช่หญิงสาวจากตระกูลสูงส่งแต่เป็นหญิงจันทานผู้มีฐานะต่ำต้อยและถูกรังเกียจจากผู้คนในสังคมแม้แต่คนในวรรณะเดียวกันก็ไม่กล้าเข้าใกล้หญิงสาวคนนั้นมีชื่อว่าปุกุสาตีเมื่อเธอเห็นพระอานนท์ก็รู้สึกตื่นเต้นและประหลาดใจเพราะเธอไม่เคยมีโอกาสได้เข้าใกล้ผู้มีบุญเช่นนี้มาก่อนเธอจึงได้แต่เฝ้ามองพระอานนท์อย่างเงียบๆและคิดในใจว่าผู้ชายคนนี้คือใครกันหนอทำไมถึงได้มีรัศมีแห่งความสงบและเมตตาขนาดนี้พระอานนท์มองไปที่หญิงสาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยเมตตาไม่มีการแบ่งแยกวรรณะใดๆทั้งสิ้นและกล่าวขอให้เธอตักน้ำให้ท่านดื่มคำขอที่แสนเรียบง่ายนี้กลับสร้างความประหลาดใจให้กับหญิงจันทานเป็นอย่างมากเพราะเธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครกล้าขอความช่วยเหลือจากเธอผู้มีฐานะต่ำต้อยเช่นนี้ด้วยความเมตตาที่พระอานนท์มอบให้โดยไม่ตัดสินทำให้หญิงจันทานเกิดความประทับใจอย่างสุดซึ้งความรู้สึกนั้นค่อยๆก่อตัวขึ้นจนกลายเป็นความรักความหลงใหลในตัวพระอานนท์อย่างรุนแรง
เธอไม่สามารถลบภาพท่านออกจากใจได้เลยเฝ้ารำพึงรำพันถึงท่านอยู่ตลอดเวลาจนสุดท้ายเธอทนไม่ไหวและไปขอให้แม่ของเธอช่วยในใจของปุกกุสาตีนั้นเต็มไปด้วยความอยากได้อยากมีเธอหลงไหลในรูปกายที่งดงามของพระอานนท์อย่างสุดกำลังความปรารถนาอันแรงกล้าทำให้เธอไม่อาจยอมรับความจริงที่ว่าคนอย่างเธอไม่มีวันได้ใกล้ชิดผู้มีบุญเช่นนั้นได้เลยเธอเชื่อว่าถ้าได้ครอบครองพระอานนท์ชีวิตของเธอจะต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนความทุกข์ที่เคยมีจะหายไปและความสุขที่ยั่งยืนจะเข้ามาแทนที่แต่นั่นคือความเข้าใจที่ผิดแม่ของปุกุสาตีนั้นเป็นหมอผีที่มีวิชาอาคมแก่กล้าเมื่อได้ยินคำขอของลูกสาวนางจึงยอมใช้วิชามนต์ดำที่ร้ายกาจเพื่อทำให้พระอานนท์ต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจกิเลสของนางปุกุสาตีมนต์ดำที่ว่านี้ไม่ใช่แค่การร่ายคาถาแต่เป็นการใช้พลังงานด้านลบเพื่อดึงดูดและครอบงำจิตใจผู้คนให้ตกอยู่ในห้วงแห่งความหลงในมุมมองของธรรมะแล้วมนต์ดำที่แม่ของปุกุสาตีใช้นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับสิ่งล่อตาล่อใจในยุคปัจจุบันที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมจิตใจของเราให้หลงไหลในสิ่งที่ไม่เป็นจริงไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ที่สวยงามในโลกออนไลน์การโฆษณาที่ปลุกเร้าความอยากได้อยากมีหรือแม้แต่การเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับชีวิตคนอื่นในโลกโซเชียลทั้งหมดนี้คือมนต์ดำที่ทำให้เราต้องตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ทำให้เราเชื่อว่าถ้าเรามีสิ่งนั้นแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นทำให้เราวิ่งตามความสุขที่ไม่เคยมีอยู่จริงในขณะที่คนหนึ่งกำลังมอบความเมตตาให้อีกคนกลับใช้ความหลงตอบแทนในขณะที่คนหนึ่งกำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความสงบอีกคนกลับเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งความปรารถนาที่ไม่มีที่สิ้นสุดเรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่าความหลงไหลในรูปกายภายนอกสามารถทำให้คนเราตาบอดได้มากเพียงใดมันทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์และทำให้เราหลงเชื่อว่าความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้ครอบครองสิ่งที่ปรารถนาเท่านั้นเมื่อมนต์ดำอันร้อนแรงของแม่หมอผีแผ่ซ่านเข้าครอบงำจิตใจของพระอานนท์ร่างกายของท่านร้อนรุ่มราวกับถูกไฟแผดเผาจิตใจที่เคยสงบตั้งมั่นเริ่มสั่นคลอนอย่างหนักท่านรู้สึกเหมือนกำลังจะพ่ายแพ้ต่อพลังแห่งกิเลสและตัณหาอันมืดมิดที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนท่านรู้ตัวดีว่านี่ไม่ใช่สภาวะปกติของจิตใจของนักบวชผู้ที่มุ่งมั่นในศีลแต่กำลังจะถูกพลังที่มองไม่เห็นเข้าควบคุมในช่วงเวลาคับขันนั่นเองท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ถึงพระพุทธเจ้าณพระเชตวันมหาวิหารซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายโยชน์พระพุทธเจ้าทรงรับรู้ด้วยพระญาณถึงอันตรายที่กำลังคุกคามพระอานนท์แม้จะอยู่ห่างไกลกันแต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์ทรงแสดงพระพุทธานุภาพด้วยการเปล่งพระรัศมีสีทองอารามออกไปจากพระวรกายดุจดั่งแสงสว่างที่ส่องทะลุความมืดเข้าสู่จิตใจของพระอานนท์อย่างทันท่วงทีพลังแห่งรัศมีธรรมนั้นได้สลายมนต์ดำอันร้อนรุ่มให้หมดสิ้นไปในพริบตาและช่วยให้พระอานนท์หลุดพ้นจากพันธนาการของกิเลสอย่างฉับพลันเมื่อพระอานนท์กลับมาถึงที่วิหารในสภาพที่อ่อนระทวยพระพุทธเจ้าทรงประทานโอวาทที่ลึกซึ้งแต่เรียบง่ายทรงสอนให้พระอานนท์พิจารณากายของตนเองและกายของหญิงจันทานอย่างละเอียดถี่ถ้วนทรงชี้ให้เห็นว่าร่างกายนี้เป็นเพียงสิ่งสมมุติเป็นเพียงการรวมตัวกันชั่วคราวของธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟและในที่สุดก็จะสลายไปตามธรรมชาติไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนที่เที่ยงแท้ไม่มีอะไรที่เราจะสามารถยึดมั่นถือมั่นได้
ทรงเปรียบเทียบความรักที่เกิดจากรูปกายว่าเป็นเพียงฟองน้ำที่ลอยอยู่ในน้ำเพียงชั่วคราวและพร้อมจะแตกสลายไปทุกเมื่อพระอานนท์ได้ฟังพระดำรัสอันลึกซึ้งของพระพุทธองค์สติและปัญญาของท่านก็กลับคืนมาอย่างเต็มเปี่ยมท่านได้พิจารณาตามที่พระพุทธองค์สอนเห็นความจริงว่ากามราคะที่ท่านเกือบจะพ่ายแพ้นั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากความหลงท่านรู้สึกละอายและสำนึกผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นและตั้งใจที่จะเจริญภาวนาให้ยิ่งขึ้นไปอีกเพื่อไม่ให้จิตใจต้องตกต่ำอีกแต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นค่ะพระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าจิตใจของหญิงจันทานปุกกุสาตีนั้นยังคงเต็มด้วยความหลงและยึดติดในพระอานนท์อย่างไม่คลายพระองค์จึงทรงเดินทางไปโปรดเธอถึงหน้าบ้านและด้วยพระบารมีอันยิ่งใหญ่พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตพระวรกายให้มีความงามสง่าเหนือกว่าเทพบุตรทั้งหลายในชั้นฟ้าทำให้หญิงจันทานผู้หลงไหลในความงามของพระอานนท์ถึงกับต้องตะลึงในความงามของพระองค์และในใจเธอก็คิดได้ว่าความงามที่เธอเคยหลงไหลนั้นยังเทียบไม่ได้เลยกับความงามของพระพุทธองค์จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงธรรมให้ปุกกุสาตีฟังโดยเน้นไปที่หลักไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาพระองค์ทรงสอนให้เธอเห็นความจริงว่าร่างกายนี้ไม่มีความจีรังยั่งยืนมีแต่ความแปรปรวนและความทุกข์และท้ายที่สุดก็จะสลายไปในที่สุดทรงชี้ให้เธอเห็นว่าสิ่งที่เธอหลงไหลอยู่เพียงเพื่อสนองตัณหาของตนเองนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่ของที่น่ารักเลยทรงเปรียบเทียบร่างกายของมนุษย์กับหม้อดินเผาที่ดูสวยงามแต่เมื่อถึงเวลาก็จะแตกสลายไปตามกาลเวลาเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ด้วยใจที่ตั้งมั่นและเปี่ยมด้วยศรัทธาปุกกุสาตีก็เกิดปัญญาญาณขึ้นมาในทันทีเธอเห็นความจริงของสังขารที่เคยหลงไหลอย่างแจ้งชัดความรักความหลงในตัวพระอานนท์ที่เคยรุนแรงก็พลันมาลายหายไปในพริบตาเธอรู้สึกละอายในสิ่งที่ตนเองได้กระทำไปและได้ขอขมาพระพุทธเจ้าในทันทีพร้อมทั้งขอให้พระองค์ทรงบวชให้เธอเป็นภิกษุณีจากเหตุการณ์นี้ทำให้เราได้เห็นถึงความจริงอันยิ่งใหญ่ในมุมมองของธรรมะมนต์ดำที่แม่ของปุกกุสาตีใช้นั้นไม่ได้มีพลังอำนาจเหนือจิตใจของพระอานนท์หากพระพุทธเจ้าทรงไม่ได้ช่วยก็เพราะพระอานนท์นั้นมีความตั้งมั่นอยู่ในศีลและธรรมอย่างแน่วแน่และธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงให้ปุกกุสาตีฟังนั้นก็เปรียบเสมือนแสงสว่างที่เข้ามาในจิตใจที่มืดบอดทำให้เธอเห็นความจริงและตื่นจากความหลงผิดได้อย่างแท้จริงเรื่องราวนี้สอนให้เราได้เห็นว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการได้ครอบครองหรือยึดติดในสิ่งที่ปรารถนาแต่คือการทำความเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตว่าทุกสิ่งในโลกล้วนเป็นสิ่งสมมติที่ไม่มีอะไรคงทนถาวรถ้าเราปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำชีวิตเราก็จะตกเป็นทาสของมันและต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ตลอดไปแต่ถ้าเรามีสติและปัญญาเป็นเครื่องนำทางเราจะสามารถมองเห็นความจริงของชีวิตและสามารถใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือในการจัดการกับความรู้สึกรักโลภโกรธหลงได้อย่างถูกต้องเหมือนกับที่พระอานนท์และนางปุกกุสาตีได้เรียนรู้จากบทเรียนชีวิตครั้งสำคัญนี้เรื่องราวของพระอานนท์และนางจันทานไม่ได้เป็นเพียงนิทานในพุทธกาลที่เล่าสืบต่อกันมาแต่เป็นบทเรียนที่สะท้อนถึงชีวิตของเราทุกคนในยุคปัจจุบันได้อย่างน่าทึ่งลองมองย้อนกลับไปดูนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระอานนท์และนางปุกกุสาตีนั้นไม่ได้ต่างอะไรกับสิ่งที่พวกเรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่เลยถ้าเราเปรียบเทียบชีวิตในยุคนี้กับเรื่องราวในอดีตมนต์ดำที่แม่หมอผีใช้ไม่ได้หายไปไหน
แต่มันแปลงร่างมาอยู่ในรูปแบบที่แนบเนียนและทรงพลังยิ่งกว่าเดิมนั่นก็คือภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียลองคิดดูสิคะเราถูกกระตุ้นด้วยภาพถ่ายสวยๆของคนอื่นที่ดูเหมือนชีวิตสมบูรณ์แบบเราเห็นแต่ด้านที่ถูกปรุงแต่งและคัดสรรมาแล้วของความรักของคนอื่นซึ่งทำให้เราเปรียบเทียบและรู้สึกด้อยกว่าอยู่เสมอเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการส่องดูชีวิตคนอื่นจนลืมที่จะหันกลับมาดูแลจิตใจของตัวเองนั่นคือมนต์ดำที่ทำให้เราหลงไหลในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงและวิ่งตามความสุขที่จับต้องไม่ได้การที่พระอานนท์ต้องเผชิญหน้ากับมนต์ดำก็เหมือนกับเราที่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งล่อตาล่อใจในทุกๆวันสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในจิตใจของเราทำให้เราเกิดความอยากได้อยากมีอยากเป็นเหมือนคนอื่นจนจิตใจร้อนรุ่มไม่ต่างจากที่พระอานนท์เคยเป็นมาแต่สิ่งที่ช่วยให้พระอานนท์หลุดพ้นได้ก็คือสติและปัญญาที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้ท่านพิจารณาความจริงของสิ่งเหล่านั้นเรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่าความรักที่แท้จริงไม่ควรยึดติดอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอกหรือสิ่งสมมุติที่ไม่มีวันคงอยู่ตลอดไปเพราะทุกอย่างในโลกนี้เป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์คืออนิจจังไม่เที่ยงแท้ทุกขังเป็นทุกข์และอนัตตาไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงรูปลักษณ์ที่งดงามในวันนี้ก็จะร่วงโรยไปตามกาลเวลาความรู้สึกรักที่ร้อนแรงก็สามารถแปลเปลี่ยนเป็นความเฉยชาได้เช่นกันดังนั้นการจะมีความรักที่ยั่งยืนและไม่เป็นทุกข์เราจะต้องเริ่มจากความรักที่มีสติความรักที่เข้าใจในความไม่สมบูรณ์แบบของอีกฝ่ายยอมรับว่าไม่มีใครที่จะดีพร้อมไปเสียทุกอย่างความรักที่ไม่ใช่แค่การได้ครอบครองแต่คือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคาดหวังที่เกินจริงและความรักที่มองเข้าไปถึงจิตใจที่แท้จริงของกันและกันไม่ใช่แค่เปลือกนอกที่สวยงามสิ่งที่เกิดขึ้นกับนางจันทานปุกุสาตีคือตัวอย่างที่ชัดเจนของความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเธอหลงไหลในรูปกายของพระอานนท์จนยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ปรารถนาเมื่อไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการเธอก็เกิดความทุกข์อย่างแสนสาหัสความทุกข์นั้นไม่ได้มาจากพระอานนท์แต่มาจากใจของเธอเองที่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งสมมุตินี่คือบทเรียนที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้กับชีวิตของเราเองลองถามตัวเองดูนะคะว่าความทุกข์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มาจากสิ่งภายนอกจริงๆหรือมาจากใจของเราเองที่ยึดติดกับมันมากเกินไปการเข้าใจในสัจธรรมนี้จะช่วยให้เราสามารถก้าวข้ามความทุกข์และมองเห็นโลกตามความเป็นจริงได้แล้วเราจะสามารถใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือในการจัดการกับความรู้สึกรักโลภโกรธหลงได้อย่างไรฝึกสติในทุกๆวันเริ่มจากการสังเกตความรู้สึกของตัวเองในแต่ละวันเมื่อเกิดความรู้สึกรักหรือความหลงไหลให้ลองถามตัวเองว่าความรู้สึกนี้เกิดจากอะไรและความรู้สึกนี้จะคงอยู่ตลอดไปหรือไม่การมีสติจะช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์และไม่ทำอะไรที่ขาดสติไปเจริญเมตตาเมื่อเรารู้จักความเมตตาที่แท้จริงเราจะมองเห็นคุณค่าของผู้อื่นโดยไม่ตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกและจะสามารถมอบความรักให้ผู้อื่นได้อย่างบริสุทธิ์ใจโดยไม่ต้องหวังผลตอบแทนเรียนรู้ที่จะปล่อยวางการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าไม่รักแต่คือรักอย่างเข้าใจและไม่ยึดมั่นถือมั่นเมื่อความรักเปลี่ยนไปเราก็สามารถยอมรับความจริงได้โดยไม่เกิดความทุกข์เพราะเราเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนมีการแปลเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเรื่องราวของพระอานนท์และนางปุกุสาตีสอนให้เราได้รู้ว่าความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากความหลงไหลในสิ่งภายนอกแต่มาจากใจที่สงบและเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตเหมือนกับที่ชายหนุ่มผู้มีพร้อมทุกอย่างและหญิงจันทานผู้ต่ำต้อย
ได้เรียนรู้จากบทเรียนชีวิตครั้งสำคัญนี้และสุดท้ายได้พบกับความสุขที่แท้จริงในเส้นทางแห่งธรรมะเรื่องราวของพระอานนท์และนางจันทานผู้มีฐานะต่ำต้อยสอนให้เราได้เห็นว่ากิเลสและความหลงไหลในสิ่งสมมุติไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังไม่ว่าจะเป็นหนุ่มรูปงามที่มีพร้อมทุกอย่างหรือหญิงสาวที่ถูกสังคมรังเกียจต่างก็สามารถตกอยู่ในบ่วงของกิเลสได้อย่างง่ายดายหากปราศจากซึ่งสติและปัญญาเป็นเครื่องนำทางบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวนี้คือความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากความหลงไหลในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกชื่อเสียงหรือคำยกย่องสรรเสริญที่คนอื่นมอบให้แต่ความสุขที่ยั่งยืนมาจากใจที่สงบและเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตว่าทุกสิ่งในโลกล้วนมีการแปลเปลี่ยนไปตามกาลเวลาไม่มีอะไรคงทนถาวรเมื่อเราเข้าใจในหลักไตรลักษณ์เราจะสามารถมองเห็นโลกตามความเป็นจริงได้ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องราวความรักแบบไหนเราก็จะสามารถก้าวข้ามความทุกข์ไปได้โดยไม่เหลือรอยบาดแผลไว้ในใจถ้าเราลองมองย้อนกลับไปดูนะคะมนต์ดำที่แม่หมอผีใช้ไม่ได้หายไปไหนแต่มันแปลงร่างมาอยู่ในรูปแบบที่แนบเนียนและทรงพลังยิ่งกว่าเดิมนั่นก็คือภาพลวงตาในโลกยุคดิจิทัลที่โฆษณาต่างๆใช้เพื่อกระตุ้นความอยากได้อยากมีในตัวเราและการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่เราเห็นบนโลกโซเชียลสิ่งเหล่านี้ทำให้เราหลงทางและทำให้ความสุขที่แท้จริงของเราห่างไกลออกไปทุกทีเพราะฉะนั้นอย่าให้มนต์ดำในยุคดิจิทัลเข้ามาครอบงำจิตใจของเราอย่าให้ภาพลวงตาที่เราเห็นบนโลกออนไลน์ทำให้เราหลงทางและอย่าให้ความอยากได้อยากมีทำให้เราต้องเป็นทุกข์ลองใช้สติและปัญญาเป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเองนะคะเมื่อไหร่ที่ความอยากหรือความหลงเกิดขึ้นในใจให้ลองถามตัวเองดูว่าความรู้สึกนี้เกิดขึ้นจากอะไรและความรู้สึกนี้จะนำพาเราไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนจริงหรือในท้ายที่สุดความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในตัวของใครคนอื่นแต่ซ่อนอยู่ในใจของเราเองเสมอขอเพียงแค่เรามีสติและปัญญาเป็นเครื่องนำทางเราจะสามารถค้นพบความสุขที่ยั่งยืนและแท้จริงค่ะพุทธะสร้างสุขธรรมะในใจให้ชีวิตงดงาม